แมวนำโชคครับ3 ตัวนี้ครับให้มาแล้ว2 งวดครับแมวนำโชคไอโชคไอโชคไอโชคดีโชคดีแมวมันจะหลับนอนฟังเพลงไหมตัวนี้นอนฟังเพลงขาเขาการลักษณะแมวนำโชคขาจะเป็นแบบสีดำๆแบบนี้ครับขั้นการแบบ4 ตัวเขาเลยแมวแมวอันนี้ชื่อแว่นนะครับลุงที่เป็นขาแว่นตามันนะแว่นแว่นเอ้ยมาเอาแว่นมาดูเล่นกันหน่อยดูเอาแว่นเอาขานี่จะสวยมากอีกตัวหนึ่งไปเลยไม่ต้องกลัวนะจับหน่อยขาได้สวยมากครับขาดำดูเห็นแล้วหยอกนะมาเร็วจับมือหน่อยจับมือเอ้ยจับมือหน่อยเร็วจับมือ หยอกก็ได้ครับมันติดโตบอกครับให้กินแล้ว